สวัสดีค่ะ Open House EP นี้นะคะกวางพาทุกคนออกนอกสถานที่เนอะแต่จริงๆเราออกนอกสถานที่กันทุก EP แหละนะ แต่ว่าที่นี่ค่ะพาทุกคนมาที่ Impact เมืองทองธานีนะคะมางานสถาปนิก 2567 นะคะงานนี้ถือว่าใหญ่มากคือ Challenger Hall 1-3 เนี่ยเขาปิดหมดเลยนะคะแนะนำเลยว่าถ้าใครที่จะมางานนี้นะคะให้ไปที่แผนผังของที่นี่ก่อนนะคะคือเขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะว่าเรามองหาอะไรถ้าเรามองหาวัสดุก่อสร้างบ้านเป็นประเภทพวกแบบ flooring พื้นก็จะเป็นเซกชันหนึ่งห้องน้ำอีกเซกชันหนึ่ง lighting เป็นอีกเซกชันหนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้ดูคร่าวๆนะคะวันนี้อาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าภายในงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะเดินเข้ามานะคะกวางเข้ามาจากประตูตรงกลางเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นโซนขวากับซ้ายเดี๋ยวเราไปดูทางโซนขวากันก่อนเนอะเดี๋ยวจะเดินให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างคือมีเยอะมากทุกคนในแต่ละปีที่มานะคะแต่ละบูธเนี่ยเขาจะแข่งขันกันนะว่าคอนเซปต์ของแต่ละปีมันก็จะแตกต่างกันออกไปบูธที่ทำออกมามันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปีนะคะเดี๋ยวกวางให้ดูบรรยากาศรวมๆนะให้เก็บภาพรวมๆไปถ้าใครเห็นแบรนด์ที่ตัวเองสนใจเนี่ยจะได้มาดูด้วยตัวเองต่อได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกสักบูธ2บูธนะเดินเข้าไปเป็นบูธที่ดูแบบน่าสนใจนะคะให้ทุกคนได้ดูกันค่ะตอนนี้เดินเข้ามาทางด้านในนี้นะคะเจอบูธสีเขียวอันนี้สะดุดตามากเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นบูธของผลิตภัณฑ์ไหนนะคะตอนนี้เราเดินเข้ามาในบูธแล้วนะคะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ผู้บริหารของทางจระเข้กันหน่อยนะคะถึงที่มาที่ไปของบูธสวัสดีคุณเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ผมเชิญนะครับชื่อจริงชื่อชินทรนะครับเป็นผู้ที่ดูแลบูธนี้ทั้งหมดนะครับเป็นผู้จัดการแบรนดิ้งอยู่ที่จระเข้โอเคคือแต่ละปีจระเข้เหมือนแบบที่กวางมานะคอนเซ็ปต์เราต่างกันไปปีนี้คอนเซ็ปต์เราเป็นไงคะต่างกันครับอย่างปีที่แล้วเราใช้พาร์ทของเกล็ดหลังมาแสดงทำเป็นบูธมาดึงโครงสร้างออกมาเป็นบูธแล้วปีนี้ค่ะปีนี้เป็นส่วนท้องก็ต้องบอกว่าทุกคอนเซ็ปต์มาจากจระเข้ผมมาดูแบรนด์แล้วก็อยากทำอะไรใหม่ๆก็เลยลองออกแบบอะไรที่ไม่เหมือนเดิมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนครับก็จะเป็นการเหมือนการยกโชว์รูมมาไว้ที่งานนี้แต่ผมมองว่างานนี้ควรเป็นงานที่เราได้ทำอะไรมากกว่านั้นเนี่ยคือการโชว์ความเป็นจระเข้ในแบบที่เราอยากให้ลูกค้าสัมผัสมากกว่าการมาขายสินค้าเป็นตัวๆคือเราคิดต่างแล้วก็คิดให้มันเหมือนแบบพัฒนาต่อยอดไปเนาะใช่ครับคิดให้แบบไม่ธรรมดาให้คนรู้สึกอยากมาไม่ใช่ว่าฉันมาเดินเห็นจระเข้ก็อ๋อมันขายกาวขายยาแนวโอเคถ้าเดินมาที่งานแล้วมาหาบูธจระเข้ได้ที่ไหนคะก็มองขึ้นไปข้างบนครับจะเห็นป้ายใหญ่ๆเขียนว่าจระเข้เอ็กซ์เพิร์ทโชว์ความเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้ที่บูธ S318โอเควันนี้ขอบคุณเชิญวะค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นๆกันต่อนะคะเมื่อกี้ที่ดูในแผนผังนะคะจะมีโซนหนึ่งที่เป็นวัสดุที่มาจากจีนนะคะอันนี้เดินมานะคะก็เห็นธงด้วยอันนี้น่าจะมาเป็นบูธของประเทศจีนนะคะดูชักโครกเขาสิเป็นแบบโปร่งใสนะคะก็แปลกดีเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีครับแต่ว่าเจอเพื่อนอันนี้ตั้มนะคะจากเพจ Space Story ไหนแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชม Open House หน่อยสวัสดีครับ Space Story นะครับสวัสดีชาว Open House ทุกคนครับเดี๋ยวไหนวันนี้เรามาแล้วเรามาที่บูธไหนบ้างวันนี้มาบูธจระเข้แล้วก็มาของ CPAC ครับ CPAC ตรงนี้น่าสนใจมากเลยเป็น 3D Printing เป็น Innovation ใหม่ของเราใช่ตอนนี้ทำบ้านทำได้อาคารหลากหลายแบบได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้านน่าสนใจมากครับพูดถึงเพจ Space Story หน่อยคือกวางก็ตามมานานแล้วเหมือนกันนะขอบคุณครับผมจริงๆตามตั้มมาตั้งแต่ก่อนทำ Open House แล้วโทรไปขอคำปรึกษาด้วยนะวันนี้ได้มาเจอกันนะคะก็เดี๋ยวฝากหน่อยว่า Space Story เราตอนนี้เราโอ้โหโด่งดังอ่ะจริงปะครับผมก็ Space Story นะครับเป็นสื่อด้านอสังหาครับผมให้ทำคอนเทนต์ด้านไอเดียบ้านนี่เรามีเพจลูกด้วยชื่อว่า AI Space Story ครับใช้ AI generate รูปแล้วก็คอนเทนต์แล้วเราทำเองเหรอทีมเราทำเองครับ
เราทำหลายอย่าง ใช่ นะ ใครต้องการจะหาไอเดียบ้านมา อืม ที่ Space Story แล้วก็ AI Space Story ได้เลยครับ โอเค ติดตาม Space Story นะคะ เดี๋ยว เลย เรา ขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อ วันนี้ขอบคุณตั้ม ขอบคุณมากครับผม เดินดูต่อ ไว้ ค่ะ เจ เจ อ อ กั กัน น ให ใหม่ ม่นะคะไป บ๊ายบายชาว Open House มีอีกหนึ่งบูธนะตรงนี้ที่ดูแล้วเขาคอนเซปต์แน่นมากเลย จากอากาศร้อนๆเนี่ยเห็นอันนี้เรารู้สึกว่าเย็นขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อย อ๋อ อันนี้เขาเป็นคอนเซปต์แบบสีทาบ้านเย็น อันนี้เหมือนน่าจะเป็นแบบคอนเซปต์แบบเอสกิโมอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เข้ามาแล้วรู้สึกถึงความเย็น เดี๋ยวไปดูบูธอื่นกันต่อค่ะ เดินมาเจอลิฟต์นะคะ ลิฟต์วันนี้คุ้นๆนะ เป็นลิฟต์ที่ Open House เนี่ยเคยไปถ่ายที่โครงการบูการนะคะ ที่พัฒนาการเนอะอันนี้เป็นลิฟต์ที่เขาใช้เป็นยี่ห้อ C-Base นะคะ ก็มาเปิดบูธในงานนี้ด้วยค่ะ ยี่ห้อ For Movie Theater ตัวนี้ที่อเมริกาจะฮิต คิดอยู่เหรอคะ แต่เป็นของจีนนะคะ แต่ว่าเขาไปดังที่อเมริกาส่วนตัวนั้น ถัดเข้ามาอีกนะคะก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องมือช่างเนอะที่ตรงเนี้ยถ้าเรามองไปก็จะเป็นพวก power tool ที่คือปีนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเทรนด์มันก็จะเป็นพวกที่แบบไร้สายอะนะคะที่เราไปชาร์จมาแล้วเราก็มาแบบเจาะผนังอะไรได้นะคะคือ power tool กับ hand tool ต่างกันเนอะ power tool ก็จะเป็นพวกที่ใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยอย่างตรงเนี้ยก็จะมีหมดเลยตั้งแต่อะไรที่แบบเจาะผนังเจาะสว่านหรือว่าใหญ่ๆไปเลยเป็นเครื่องตัดหญ้าหรือสำหรับคุณผู้หญิงก็มีเป็นแบบพัดลมอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างงี้ตอนนี้เรามาถึงบูธที่เป็นแบบห้องประชุมเคลื่อนที่นะคะเดี๋ยวให้คุณบีมทางมาร์เก็ตติ้งนะคะช่วยบอกหน่อยว่าเรามีนวัตกรรมอะไรแบบใหม่บ้างคะสำหรับ โอเคครับผมก็ในส่วนของบูธของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนได้แก่ห้องประชุมเคลื่อนที่อย่างที่บอกเนาะเป็นรูปแบบของ Modern Workplace นะครับแล้วก็จะมีตัวจอ LED สำหรับการพรีเซนต์งานขนาดใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกกันว่าสินค้าในส่วนของเรามีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตู้ smoking pot นะครับสามารถเปิดแล้วก็ใช้บริการได้ แล้วก็เขาจะเป็นตัวดูดกลิ่นนะครับในส่วนนี้ก็เป็นห้องประชุมบอกกันว่าข้างในเนี่ยสามารถนั่งได้4ที่นั่งแล้วก็คนที่นั่งข้างในครับเวลาออกเสียงข้างนอกจะไม่ได้ยิน มันจะเป็น private คนที่ประชุมกันข้างในครับจะค่อนข้างได้ข้อมูลกันแล้วก็เป็นข้อมูลลับไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ใช่ โอเค ใช่ อันนี้แก้ปัญหาแบบว่าคนพลุกพล่านแล้วก็เข้าไปในห้องประชุมส่วนตัว แต่ว่าข้างในจะได้ยินข้างนอกเล็กน้อย เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเวลามีสัญญาณเตือนไฟหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นข้างนอกครับข้างในจะได้รู้ตัว โอเคขอบคุณบีมากค่ะ ขอบคุณนะครับ จิมทอมสันก็มานะคะทุกคนถ้าใครที่กำลังมองหาผ้าเนี่ยคือเขามีทั้งผ้าบุนะคะแล้วก็ผ้าที่เอาไปทำเป็นผ้าม่านก็มีเหมือนกันนะคะลองเข้ามาดูลายเนาะมีลายสวยๆเยอะเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นผ้าบุเนาะใช่ไหมคะ ถ้ามีค่าตรงเนี้ยค่ะ เกิน 20,000 สามารถบุกได้ อ๋อ ablation ตรงนี้ อันนี้เป็นความรู้นะคะทุกคน ถ้าคำว่า ablation ตรงนี้เกิน 20,000 แปลว่าเราเอาไปทำเป็นผ้าบุได้นะคะ แปลว่ามันกันการขีดข่วนได้มากกว่า 20,000 ครั้ง อันนี้เป็นความรู้เนาะ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะสะดุดตาจังเลยอะอะไรก็ไม่รู้มันแบบเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้เป็นเชลฟ์ที่อัตโนมัติเหรอคะ ใช่ครับ มันเป็นเชลฟ์ที่สามารถเคลื่อนขึ้นหรือเคลื่อนลงก็ได้นะครับ อ่า เชลฟ์สามารถหมุนได้ เรากดค้าง1 วินาทีนะฮะ มันก็จะหมุน อ๋อ เราก็เลือกของนะฮะ ค่ะ พอเราเจอของที่เราถูกใจเราอยากจะได้ปุ๊บ เราก็ยื่นมือเข้าไปหยิบได้เลย หยุดเลย หยุดเลย อ่า หยุดเลย หรือนะฮะ เราเจอของปุ๊บเราก็กดอีกทีก็ได้ครับ มันก็หยุดเหมือนกัน อันนี้มันมีกี่อันเหรอคะ ชั้นนี้มี 14 ชั้น หมุนเป็นวงกลมนะครับ หมุนจากข้างบนขึ้นไปข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเวลาที่เรามีสเปซเยอะๆเนี่ยฮะ ค่ะ อ๋อ คือเราอยากจะหยิบไม่ถึงอย่างเงี้ยหยิบไม่ถึง มันก็ให้ ต้อง มันว ปี น น ลงมา ใช่ฮะ เราก็ไม่ต้องปีนฮะ เราก็กดมันลงมา อย่างเงี้ยฮะ ดีเนาะ พอเราเจอปุ๊บเราก็ หยิบ หยิบได้เลย โอเค อย่างเงี้ยสบาย โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ๆขอบคุณครับ คือใครที่มางานบ้านใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าอยากจะกำจัดเพนพอยต์ของการที่แบบมีบ้านแล้วต้องใช้เวลานาน
บ้านสำเร็จรูปเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ อย่างที่นี่เนี่ย อันนี้คือ3 คูณ 6นะคะ ก็ประมาณ 18 เมตร ระยะเวลาในการที่จะเอาไปตั้งแล้วก็ประกอบวัน 2 วันเสร็จเองนะคะ เร็วมากเลยอ่ะ ก็คือจะได้แบบประมาณแบบนี้เลยนะคะ อย่างห้องน้ำเนี่ยไปอย่างนี้เลย แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับระบบน้ำได้เลย ไฟก็เหมือนกันนะคะ ตู้พวกเนี้ย แต่ว่าต้องมาคุยรายละเอียดเนาะ บางทีเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้ บางทีก็จะไม่ได้มีบิวอินหรือเฟอร์นิเจอร์ให้นะ ตอนนี้อยู่ในล็อกโกโก้นะคะล็อกโกโก้เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัสดุที่เอามาทำพื้นนะคะ ก็มีตั้งแต่ SPC เนอะแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างของเขานะคะ คืออยากให้ทุกคนดูว่าเวลาเราเลือกลายแล้วเนี่ยนะ มันก็จะมีหลาย ๆ ลายใช่ไหมคะว่าเป็น herringbone หรือว่าเป็นลายตรง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกตัว SPC ของเราเนี่ยให้เหมาะกับลายที่เราจะปูด้วยนะคะ มาดูได้ เนี่ยเดินมาเกือบทั้งงานจะกลับแล้วนะคะ มาสะดุดตรงไม้อันเนี้ยคือที่นี่เหมือนมีไม้หลายประเภทนะคะแต่ไม้ที่เป็นไม้จากประเทศไทยจริงๆอ่ะเขาบอกว่าคือไม้จามจุรีอันนี้นะคะที่อันเนี้ยเป็นแบบแผ่นเดียวไม่มีรอยต่อเลยนะเนี้ยแพงเหมือนกันนะนี่ไม้จามจุรีนะคะคือเราเลือกไม้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเลือกขาได้เขาก็จะทำมาตามที่เราเลือกแบบนี้นะคะนี่กวางเดินมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะยังเดินไม่ทั่วทั้งงานเลยค่ะทุกคนและถ้าใครสนใจนะคะมาดูเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านทั้งหมดมาที่งานนี้นะคะสถาปนิก 2567 เขาจัดตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะก็ลองมาดูงานกันได้นะคะวันนี้ Open House ลาทุกคนกันไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้าเราจะไปเปิดบ้านกันที่ไหนกลับมาติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ